ทดสอบสัญญาณภาพสัญญาณเสียงเนาะผ่านอยู่เนาะโอเควันนี้เรากลับมาพบกันเช่นเคย1:30 นาทีตอนนี้ก็อยู่ที่ถ้ำนมผาเนาะจังหวัดอุดรช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ที่ถ้ำนมผาไปก่อนเนาะอากาศก็เริ่มเย็นลงมาแล้วมีคำถามค้างไหมมีครับอาจารย์ขอโอกาสเจ้าค่ะพระอาจารย์โยมปฏิบัติธรรมมา 6-7 ปีแล้วแต่มีเรื่องติดอยู่ในใจมาตลอดจะนึกขึ้นได้เรื่อยๆเกี่ยวกับสถานที่และบุคคลเจ้าค่ะพยายามหลายครั้งแต่ยังผ่านไปไม่ได้โยมจะแก้ไขหรือฝึกอย่างไรจะเอารากในใจนี้ออกได้อย่างไรเจ้าค่ะกราบสาธุเจ้าค่ะเงื่อนที่ติดอยู่ในใจของแต่ละคนมันก็ต่างกันอย่างที่บอกเนาะแต่ยกในกรณีของเราขึ้นมาเนี่ยกรณีของการติดอยู่ในใจวนอยู่มาหลายปีการเรียนรู้ในการยอมรับว่าสิ่งที่มันล่วงไปแล้วมันก็ได้ล่วงไปแล้วสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงก็คือมันยังมาไม่ถึงการเรียนรู้ในการยอมรับการยอมรับเนี่ยฟังดูเหมือนง่ายๆนะแต่เพราะใจเรามันไม่ยอมรับนี่แหละมันก็เลยติดอยู่การยอมรับนี่แหละเลยจะทำให้เราลอยอดีตลอยอนาคตออกไปได้การเชื่อมโยงความรู้มาสู่กับปัจจุบันเราสังเกตดูก็ได้ว่าเมื่อไรที่ใจเราไปติดอยู่กับสิ่งที่มันล่วงไปแล้วเราจะกังวลใจอยู่อย่างนั้นแล้วเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้ด้วยเพราะมันล่วงไปแล้วนั่นแหละคือครูของเราคือบทเรียนคือครูของเราเรียนรู้ในการยอมรับนะโดยที่เราไม่ต้องหาเหตุผลนะไม่ต้องออกความเห็นตัวเนี้ยเรียนรู้ในความรู้สึกตัวขึ้นมาในปัจจุบันเชื่อมโยงความรู้มาสู่กับปัจจุบันไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลาเรียกว่าสัมมาทิฏฐินะสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบความเห็นที่ปราศจากอคตินี่แหละนะจะทำให้ความรู้ของเรานั่นนะสลัดนะความทุกข์เราจะยอมรับตามความจริงได้ว่าอดีตคือสิ่งที่มันล่วงไปแล้วเรายอมรับได้ว่ามันล่วงไปแล้วนะกรรมเก่าๆที่เราเคยกระทำผิดพลาดมันยากที่จะไปแก้ไขทำอะไรไม่ได้นะได้แต่ยอมรับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงเราก็เอาใจใส่กับช่วงเวลาที่มีอยู่ในปัจจุบันให้มันสูงสุดการพัฒนาศักยภาพในกรรมของตนนะให้รู้สึกตัวอยู่ขึ้นมาในปัจจุบันอยู่อย่างสม่ำเสมอนี่แหละคือทางออกจากทุกข์ที่คนเราทุกข์อยู่ก็ติดอยู่กับสิ่งที่มันล่วงไปแล้วนี่เองติดอยู่กับสิ่งที่มันล่วงไปแล้วนะติดกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงติดอยู่กับคนอื่นการให้คะแนนของคนอื่นว่าเขาจะชอบเราหรือเขาจะด่าเราสิ่งเหล่านี้เมื่อไรที่เรากลับมารู้สึกตัวยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงนั่นแหละใจก็จะคลี่คลายเรื่องความขัดแย้งลงไปเองนะเมื่อไรที่ใจกับความจริงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนะมันก็ไม่ทุกข์ละทีนี้มันจะปราศจากความขัดแย้งนั่นเองนะกราบพระอาจารย์ครับทำไมความติดในใจขันธ์ห้ามันออกยากมากครับก็รู้ว่ามันทุกข์แต่ก็ยังกอดมันไว้ตลอดเวลาครับความยึดมั่นถือมั่นนะความเหนียวแน่นของกิเลสความหลงวกวนอยู่ในวัฏจักรที่น่าสงสาร
ว่าโดยย่อคืออุปทานขันธ์ทั้งห้านี่แหละเป็นทุกข์นะคือความสำคัญมั่นหมายในสิ่งที่ตนควบคุมไม่ได้เพราะไม่รู้จักว่าสิ่งนั้นเขาทำงานของเขานะเรียกว่าหลงเข้าไปแทรกแซงในขันธ์นั่นเองหลงเข้าไปสำคัญเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะหวังพึ่งได้จริงในขันธ์แต่ในความเป็นจริงคือไม่มีอะไรเลยจริงนะในความเป็นจริงคือไม่มีอะไรเลยที่เราจะสามารถพึ่งได้จริงนะมีแต่การยอมรับตามความจริงนั่นแหละนะยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยนะใจก็จะเบาบางลงนะตัวนี้เบาบางลงจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้านั่นเองหลายคนก็ยังไม่กระจ่างแจ้งในคำว่าขันธ์ทั้งห้าอะไรคือขันธ์ทั้งห้าอีกเห็นไหมขันธ์ทั้งห้ามีกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกายคืออะไรกายคือร่างกายกายเรากายเขากายสัตว์เดรัจฉานร่างกายเนี่ยคือกายเวทนาคืออะไรเวทนาคืออารมณ์อารมณ์ต่างๆนะความพอใจความไม่พอใจความน้อยใจความภูมิใจอารมณ์ต่างๆนะเรียกว่าเวทนาขันธ์เป็นกองของอารมณ์สัญญาขันธ์เรียกว่ากองของความทรงจำความทรงจำสังขารขันธ์ความคิดนะสังขารคือความคิดนะสังขารในขันธ์เนี่ยในที่นี้เรียกว่าความคิดนะเรียกว่าสังขารขันธ์วิญญาณขันธ์คือความรู้นะวิญญาณขันธ์เนี่ยคือความรู้ร่างกายเราเนี่ยเป็นรูปขันธ์รูปขันธ์นะเวทนาขันธ์คืออารมณ์ที่มันซ่อนอยู่อารมณ์อยู่ข้างในเนี่ยอารมณ์ความทรงจำความจำได้หมายรู้ก็ซ่อนอยู่ในนี้นะสังขารความคิดมันก็คิดอยู่ข้างในนี่นะความรู้มันก็รู้อยู่นี่ความรู้ก็รู้อยู่นี่นะถ้าจะสรุปก็แบ่งออกเป็นสองภาคคือรูปกับนามคือร่างกายกับใจนั่นเองนะเมื่อแบ่งออกเป็นสองภาคเสร็จปุ๊บร่างกายเราก็ผ่าออกอีกปุ๊บก็เป็นสี่ส่วนนะน้ำเห็นไหมดินน้ำไฟลมร่างกายของเราประกอบด้วยธาตุที่ประกอบกันอยู่ส่วนใจเราก็ประกอบเห็นไหมเมื่อผ่าออกก็ได้สี่อีกเหมือนกันผ่าออกได้สี่อีกเหมือนกันเห็นไหมในนั้นก็มีอารมณ์เห็นไหมมีความทรงจำเห็นไหมมีความคิดเรียกว่าสังขารแล้วก็มีวิญญาณคือความรู้ความรู้นี่คุมอยู่ความรู้เนี่ยคุมอยู่เนี่ยแหละเรื่องของขันธ์ทีนี้ความหลงยึดมั่นถือมั่นอยู่ในขันธ์คือยังไงคือเราเข้าใจว่าเราเข้าใจเราเชื่อไปเองโดยสนิทใจว่าเรามีตัวตนจริงๆและเราไม่มีตัวตนจริงๆเหรอมีตัวตนอยู่แต่ตัวตนนี้ไม่สามารถตั้งอยู่ได้เรียกว่ามีตัวตนอาศัยอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งสักวันหนึ่งมันต้องเสื่อมสลายไปในร่างกายนี้เรียกว่าตั้งอยู่ด้วยกฎของความไม่เที่ยงแท้นะต้องเสื่อมสลายไปได้เมื่อเราเข้าไปสำคัญมั่นหมายว่าร่างกายนี้ต้องเป็นอย่างนี้หรือต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้ดังใจก็ไม่ได้ดังใจอีกนะเมื่อเราพยายามจะไปควบคุมก็ไม่ได้ดังใจอีกเมื่ออะไรที่เราไม่ได้ดังใจเราก็ทุกข์ใจอีกใช่ไหมเกิดความกังวลใจทุกข์กายใจทุกข์จากความหิวทุกข์จากความชราทุกข์จากความเจ็บไข้ได้ป่วยทุกข์จากความพัดพลาดทุกข์จากความผิดหวัง
ใช่ไหมมันเริ่มลึกเข้ามาจากร่างกายก็ลึกเข้ามาเป็นเรื่องของใจ ทุกข์จากความพัดภาคจากสิ่งที่ตนรักความปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้ดังใจปรารถนาแล้วไม่ได้ดังใจ ประสบกับสิ่งที่ตนไม่พอใจใช่ไหมความทุกข์กายความทุกข์ใจ เข้าไปสำคัญมั่นหมายว่าอารมณ์เป็นของจริงอย่างเงี้ยเมื่อเห็นร่างกายไม่จริงแล้วเต็มไปด้วยของปฏิกูลอย่างเงี้ยมันก็จะขี้คายความยึดมั่นถือมั่นออกไปเรื่อยๆเมื่อมันเห็นจริงในความเสื่อมในการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราวางใจลงไม่ได้มันก็จะค่อยๆขี้คายลงไปอารมณ์ที่เราตั้งใจไว้ว่ามันจะมีแต่ความสุขอย่างเงี้ยแสวงหาความสุขหมดแล้วนะวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าความสุขก็ไม่สามารถตั้งอยู่ได้เลยเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปอีกเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมหายไปอีกเกิดแล้วก็หายไปอีกอย่างนั้นน่ะความสุขโดยที่เราแสวงหาอยู่ในความเพลินในความเมาทำให้เราหลงติดอยู่ในกามภพหรือว่าหลงอยู่ในอารมณ์เห็นไหมความสำคัญมั่นหมายว่าในอารมณ์เป็นสิ่งที่พึงแสวงหาความสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟังมาทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดเท่านั้นเนี่ยอันเรียกว่าความสำคัญมั่นหมายในสัญญาอารมณ์สิ่งที่เราจำได้หมายรู้ว่ามันจะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเคยเห็นคือความเข้าใจผิดคือความเห็นผิดนะความสำคัญมั่นหมายในความคิดคาดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นคาดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้คิดไปเองไม่มีเรื่องก็สร้างเรื่องหลอกตัวเองไม่มีคนชมก็ชมตัวเองเรียกว่าความหลงในความสำคัญมั่นหมายในความคิดหรือว่าสังขารนี่แปลงไปละเอียดสุดคือความหลงสำคัญมั่นหมายในความรู้นะว่าความรู้เนี่ยมีตัวตนอยู่จริงนะที่เรามาฝึกวางใจเราไม่ได้ฝึกอะไรเราฝึกนะความรู้เนี่ยให้มันวางความรู้ลงหรือว่าฝึกดับความรู้ฝึกวางความรู้วางลงหลับตามันก็ไม่เห็นแล้วเราวางอารมณ์นะตาที่เคยกำหนดมองมาที่ปลายจมูกก็วางลงตาที่กำหนดมองมาที่กลางหน้าผากก็วางลงตาที่กำหนดมองมาที่กลางหน้าอกก็วางลงวางความรู้ลงให้เหลือกายมันตั้งอยู่เวลาที่เราพักตาลงได้บ้างเนี่ยโอ้ยมันมีความสุขมากเราใช้งานมันหนักเกินไปนะร่างกายของเราก็เหมือนกันนะทำงานจนไม่มีเวลาวางพักลงได้นะเพราะความเชื่อเพราะความเข้าใจผิดเพราะความเห็นผิดนะเดี๋ยวมีทรัพย์ก็คงจะดีเชื่อว่าอย่างนั้นเด้แต่พอมีทรัพย์แล้วก็ยังกังวลใจอยู่ลังเลสงสัยวางใจลงไม่ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวแต่งงานก็คงจะดีแต่งงานแล้วก็โอ้ยแต่งมาทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวมีลูกก็คงจะดีเถอะพอมีลูกก็เหมือนเดิมอีกนะไม่รู้มันจะโตมาเป็นคนยังไงจะมีความกตัญญูไหมมันจะไปคบเพื่อนแบบไหนมันจะติดยาบ้ามันจะเมายาบ้าหรือเปล่าจะไปคบเพื่อนแบบไหนมันจะเรียนจบมันจะเอาตัวรอดได้ไหมเนี่ยนะเพราะเดี๋ยวไปเที่ยวคงจะดีเถอะว่างั้นพอไปเที่ยวก็เหมือนตัวคนเดียวแม้จะอยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงนะก็รู้สึกเหมือนตัวคนเดียวอยู่ดีเดี๋ยวกลับบ้านก็คงจะดีว่าแม้แต่กลับมานอนอยู่ที่บ้านก็ตามนะก็ยังกังวลอยู่นะกังวลอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นสิ่งที่จะหวังพึ่งได้จริงนะมีแต่ความกังวลกวนใจอยู่นะอยู่กับตัวเองก็กังวลใจอยู่เดี๋ยวก็เรื่องอดีตก็ตามมาหลอกมาหลอนเดี๋ยวเรื่องอนาคตเดี๋ยวความแก่ความเจ็บความตายก็มาหลอกมาหลอนใจก็เลยว้าวุ่นนะวางใจลงไม่ได้นะกังวลหวาดกลัวหวาดระแวงเรียกว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจะเป็นโรคจิตกันอยู่แล้วนะเพราะความไม่รู้เพราะความไม่รู้สึกตัวเพราะไม่มีเรือนของใจไม่มีที่พักใจนะเพราะไม่มีสติสมาธิปัญญาใช่ไหมท่านก็เลยสอนให้เรามาเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญาคือความรู้สึกตัววางใจให้เป็นกลางยอมรับตามความจริง
นะเรียนรู้ในความรู้สึกตัวขึ้นมายอมรับกับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญแล้วก็ไม่ต้องไปหาเหตุผลนะไม่ต้องไปตัดสินไม่ต้องไปออกความเห็นนะความทุกข์ที่มันขังแน่นอยู่ในจิตใจก็จะคลี่คลายลงไปได้นะมีคำถามเพิ่มไหมครับผมขอโอกาสครับพระอาจารย์ผมเป็นคนลวนเลใจชอบลังเลแล้วก็บางครั้งก็ชอบใจร้อนต้องแก้ไขอย่างไรครับเป็นเพราะอะไรครับเป็นโทสะจริตกับโมหะจริตผสมกันคนลวนเลคือคนที่วางใจลงไม่ได้นะใจร้อนก็หุนหันพลันแล่นไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังสิ่งที่จะช่วยเราได้คือการคบหากัลยาณมิตรเข้าหาครูบาอาจารย์นะอยู่ใกล้ๆท่านนะมีอะไรก็ถามท่านท่านก็จะได้บอกในสิ่งที่เราไม่กระจ่างแจ้งนะครูบาอาจารย์ที่เราลงใจนะแต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่เราไม่ลงใจก็จะไปทะเลาะกันเปล่าๆนะเวลาที่เราเลือกครูบาอาจารย์ให้ใจเราเป็นคนบอกใจเรามันฉลาดอยู่แล้วนะอย่าไปเลือกครูบาอาจารย์มั่วๆนะเห็นว่านั่นเขามีเห็นว่าเขามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะอย่างเงี้ยแล้วก็เอาด้วยว่างั้นเถอะแต่พอไปไม่รู้เรื่องครูบาอาจารย์ท่านสอนอะไรก็ไม่รู้เรื่องตัวเองต้องการอะไรก็ไม่รู้เรื่องอีกก็ไม่ได้ใจของเราจะรู้เองนะเขาเรียกว่าลงใจนั่นเองนะความลงใจนะนั่นแหละคือศรัทธาเราลงใจครูบาอาจารย์องค์ไหนนั่นแหละคือความศรัทธาต่อครูบาอาจารย์องค์นั้นมันถึงใจลงใจนั่นแหละคือศรัทธาเราศรัทธาองค์ไหนเราก็ต้องขวนขวายไปหาครูบาอาจารย์องค์นั้นเนี่ยสำคัญนะกราบนมัสการเจ้าค่ะเมื่อก่อนไม่ได้ฟังธรรมะพระอาจารย์แม่ชีทุกข์ใจมากสงสัยตลอดเวลาว่าทำไมแม่ชีถึงมีหน้าที่เยอะมากมายกว่าคนอื่นๆแถมดูถูกตำหนิถูกกระทบแทบทุกวันโดนว่าทั้งที่ไม่ใช่ความผิดเราพอได้ฟังธรรมพระอาจารย์แม่ชีโดนหนักแค่ไหนก็ไม่ทุกข์น้อมรับอย่างเดียวไม่โต้ตอบไม่เถียงผิดหรือไม่ผิดกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆเจ้าค่ะสาธุอนุโมทนาเนาะคนที่ได้รับประโยชน์จากการได้ยินได้ฟังก็จะมีอยู่บ้างเนาะสาธุขอโอกาสครับผมเบื่อหน่ายกับการที่ต้องทำสิ่งเดิมๆวนไปวนมาเช่นตื่นทำงานกินนอนหาเงินมาใช้มาใหม่วนไปมาผมอยากจะทำสิ่งที่มันเสร็จแล้วไม่ต้องทำใหม่ถึงแล้วจบอวสานไปเลยไม่ต้องทำใหม่อีกครับต้องทำอย่างไรครับความพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะเมื่อกี้มีคนช่วยตอบบอกให้ไปตายด้วย ช่วยตอบไปตายไปมาเจ มีคนช่วยตอบเด้ บอกว่าอยากตื่นเด้เนาะเนาะไม่อยากกินเด้ยังไงแต่ความหมายที่คนถามเขาถามเนี่ยเขาหมายถึงว่าทำยังไงเราจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด นั่นคือจุดหมายนะที่เขาถามมีการช่วยตอบด้วยนะ นะการพ้นจากความเวียนว่ายตายเกิดก็คือความดับอวิชชาคือดับความโง่นั่นเองนะทำไมท่านถึงพูดถึงเรื่องการเจริญสติสมาธิปัญญาเมื่อไรที่เรามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีความเป็นกลางแล้วก็มีปัญญารู้แจ้งในทุกขังอริยสัจจังนะในทุกอริยสัจอริยสัจสี่เนี่ยอวิชชาก็จะดับลงนะเมื่อความรู้แจ้งปรากฏนะการดับความโง่นะการทำลายความไม่รู้เนี่ยให้มันเกิดปัญญาที่เห็นตรงตามความเป็นจริงนะที่เห็นจริงนะภพของเชื้อก็จะหมดไปแต่มันมีขั้นของมันอยู่มีรายละเอียด
นะขั้นของกามภพก็ต้องขนขวายจากการถอนนะความพอใจไม่พอใจแล้วขั้นมาเจริญสติใช่ไหมค่อยๆเจริญไปตามขั้นกำลังมันนะตรงเนี้ยถ้าอยากจะเรียนรู้อย่างแบบลึกซึ้งเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเข้าหาครูบาอาจารย์ที่เราลงใจด้วยนะ ขอโอกาสถามครับพระอาจารย์ทำไมดูอะไรก็จืดไปหมดเลย ใจมันเหมือนพอใจแค่ฟังธรรมกับนั่งสมาธิครับ ความยินดีในธรรมนะเรียกว่าความสันโดษเกิดขึ้นตรงเนี้ยเป็นสมบัติตัณหาจะเบาบางลงมากนะจะไม่ค่อยอยากจะไปหาใครอยากจะอยู่กับตัวเองอยากจะเรียนรู้ในความสงบของตัวเองเนี่ยความทุกข์จากความบีบคั้นของตัณหาจะเบาบางไปนะแต่มันยังมีความละเอียดซ่อนอยู่ในนั้นมันมีขั้นของละเอียดยิ่งกว่านี้มีอยู่นะแต่ว่าถือว่าตั้งอยู่ในธรรมเนาะยินดีในธรรมนะเป็นเครื่องที่ดีอยู่แล้วนะอนุโมทนา ขอโอกาสครับภาวนาพุทโธอานาปานสติต้องมีฐานไหมแล้วใช้กี่ฐาน ขอพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยครับ ลองทำดูเลยเราจะเอาลมหายใจเนี่ยอานาปานสติแล้วก็ดูลมหายใจไปเลยนะทำไปก่อนนะเราจะเจอเองนะทำไปเลยนะดูลมก็ดูลมไปเลยจะเอาพุทโธคำบริกรรมพุทโธแนบกับลมหายใจแล้วก็ทำไปเลยทำไปอย่าเพิ่งสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอสงสัยจะถูกคลี่คลายด้วยการเจริญจิตตภาวนาการลงมือปฏิบัติจะคลี่คลายความสงสัยนั้นได้ขอโอกาสครับสอบถามพระอาจารย์การเจริญสติจำเป็นหรือไม่ครับจะต้องอยู่ในที่เงียบๆเสมอเพราะผมพยายามทำแต่สักพักมันจะเกิดความเครียดแต่พอเปิดฟังธรรมะคอไปด้วยมันเกิดกำลังใจมีความรื่นเริงสงบภายในสติมีความตั้งมั่นขึ้นมาเป็นลำดับธรรมที่ได้ยินมันก็แจ้งไม่ติดขัดขอความกรุณาครับ ได้เลยทำได้นะถูกต้องแล้วที่เราทำอยู่เพราะว่าถ้าใจมันไม่มีเครื่องเกาะมันอยู่ไม่ได้มันต้องอาศัยเครื่องเกาะถ้ามันเกาะในคลื่นแห่งธรรมกระแสแห่งธรรมเนี่ยก็จะดีต่อเราเราจะได้รับความกระจ่างแจ้งนะเราจะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังสิ่งไหนที่เราได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วจะเกิดความกระจ่างแจ้งชัดขึ้นคลายความสงสัยเสียได้นะปรับความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริงได้จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสตรงนี้เป็นอานิสงส์ของการฟังธรรมนะกับนมัสการเจ้าค่ะคนที่จะได้บวชจะต้องทำวาสนามาถึงได้บวชใช่หรือไม่เจ้าคะไม่งั้นก็ภาวนาอยู่เป็นคารวะต่อไปหรือเปล่าเจ้าคะเราอยากบวชก็ทานไปเลยทานให้มันหมดเลยเข้าหาครูบาอาจารย์นะทานให้หมดนะการออกบวชจะมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะแต่บางทีเราอาจจะเข้าใจผิดไปเองคาดคิดไปเองการบวชนะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะบวชเนี่ยเราก็สงสัยเหมือนกันว่าเราจะไปอยู่ยังไงจะไปกินยังไงอย่างเงี้ยเราสงสัยเหมือนกันนะเพราะว่าเราทำอะไรไม่เป็นคนไม่เคยไปใช้ชีวิตด้วยความเป็นพระเนาะเราจะเป็นพระได้ไหมอย่างเงี้ยมันไม่รู้ไงแต่พอเราเข้าไปบวชแล้วท่านพาทำแล้วก็ทำเหมือนท่านแล้วนะท่านบอกให้เราทำวัดเราก็ทำท่านบอกให้เรานั่งภาวนาเราก็ทำท่านบอกให้เราไปถูศาลาเราก็ไปทุกอย่างที่ท่านบอกเราก็ทำตามที่ท่านบอกนั่นแหละพอทำไปทำมาเสร็จปุ๊บอยู่ข้างนอกเราอยู่ยังไงทีเนี้ยอยู่ไม่เป็นเราจะไปอยู่ยังไงวะเนี่ยข้างนอก อยู่ข้างในดีกว่าปลอดภัยกว่าอยู่นะว่าอยู่ในร่มเงาของศาสนาเนี่ยมันร่มเย็นกว่าอยู่ข้างนอกเราควบคุมอะไรไม่ได้นะคนที่เกี่ยวข้องก็มีสติบ้างไม่มีสติบ้างนะมีศีลบ้างไม่มีศีลบ้างเลือกไม่ได้นะแต่พอเรามาอยู่อย่างสันโดษอย่างเงี้ยมันก็เย็นใจนะคนที่มาเกี่ยวข้องเขาก็ไม่ได้มาหาอะไรเนาะเขาก็มาหาความสันโดษแบบเดียวกันเป็นอย่างนั้นขอโอกาสครับ
ผมรู้สึกว่าผมพยายามจะตั้งใจทำงาน ตั้งใจอยากจะได้ตำแหน่งสูงยศสูงแต่อารมณ์ที่มันบอกว่าไม่รู้ว่าจะตายวันไหน หาได้ก็ต้องใช้แล้วก็ต้องมาหาเพิ่มไปเรื่อยๆการที่ต้องตื่นทำงานกินนอนวนไปช่างไร้สาระผมอยากจะออกจากสิ่งเหล่านี้ขอความเมตตาด้วยครับ บวชเลย ยินดีด้วยกับผู้ที่เห็นภายในวัฏจักร เห็นความวนเวียนอยู่ เห็นการกินนะกินเสร็จแล้วก็ขี้ออกนะเขาว่ากินนั่นจะฉลาด มันน่าจะฉลาดกันทั้งโลกแล้วล่ะ เห็นมันเหมือนเดิมนะ กินอันนั้นมันจะฉลาดก็ว่ากินอันนี้มันจะฉลาด เราเห็นว่ามันเหมือนเดิมกันหมด อย่างเงี้ยกินแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขี้ออกแล้วนะแป๊บเดียวเมื่อก่อนเราหนุ่มกว่านี้เมื่อก่อนเราสาวกว่านี้นั่นแหละเมื่อผู้ที่เห็นภายในวัฏจักรอันน่าสงสารนี้ เดี๋ยวสักพักไม่นานเราก็ต้องตายอยู่แล้ว มีทางไหนที่จะพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายนี้ไปได้หนทางไหนมีบ้างไหมเนาะก็ศึกษาหนทางนี้ เมื่อประจักษ์ก็จะรู้เองนะอนุโมทนาด้วยนะนี่เรียกว่าเห็นเทวทูตแล้วล่ะนะ กราบเรียนถามเจ้าค่ะพระอาจารย์ระหว่างวันเราต้องดูการเคลื่อนไหว หรือว่าดูลมดีเจ้าคะมันแล้วแต่เราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็แล้วมันก็เลือกไม่ได้ด้วย มันจะปรับของมันเองนะบางทีมันก็มาดูอารมณ์บางทีก็มาดูความคิดบางทีก็มาดูกายนะมันโฟกัสให้มันเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ มันจะปรับของมันเองตรงเนี้ยต้องเรียนรู้ให้มันทันนะขอโอกาสครับพระอาจารย์สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับตัวเราคืออะไรครับความไม่รู้นี่แหละน่ากลัวสุดแล้วก็เข้าใจผิดเมื่อเราไม่รู้แล้วเราเกิดความเข้าใจผิดนี่แหละนะทำให้เราตัดสินใจผิดทำผิดพูดผิดนะความไม่รู้นี่คุมหมดเลยเพราะไม่รู้นะว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ก็ทำโดยที่เราไม่ได้คิดนะเพราะไม่รู้นั่นแหละความไม่รู้นี่แหละนะน่ากลัวที่สุดขอโอกาสเจ้าค่ะไม่มีเวลานั่งสมาธิใช้วิธีดูลมพร้อมพุทโธทั้งวันมา2-3 เดือนแล้วไม่ก้าวหน้าเลยเจ้าค่ะต้องทำอย่างไรเจ้าค่ะเราก็เป็นเหมือนกันเราก็ไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนหรอกแต่เรารู้สึกตัวชัดขึ้นมันไม่ได้ไปหน้าไม่ได้มาหลังอะไรหรอกการปฏิบัติธรรมนะแต่อารมณ์มันจะสลัดได้เร็วขึ้นรู้ได้เร็วขึ้นเห็นได้เร็วขึ้นสลัดอารมณ์เร็วขึ้นตัวเนี้ยเนาะเราก็เป็นเหมือนกันเราถามแล้วว่าปฏิบัติธรรมไปถึงไหนแล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะเราก็อยู่เหมือนเดิมนี่แหละนะขอโอกาสครับพระอาจารย์อาการตอนห้ามความโกรธไม่ให้โมโหมีอาการร้อนในตัวประมาณหนึ่งแล้วเบาบางออกมาถูกทางหรือไม่ครับพระอาจารย์หลายคนเข้าใจว่าความโกรธเนี่ยเป็นไฟจริงมันก็จริงอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่จริงนะแต่ความโกรธเนี่ยเราก็ควบคุมไม่ได้อีกมันมีเหตุปัจจัยของมันทีเนี้ยเหตุปัจจัยของความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเองด้วยนะความโกรธเนี่ยมันหมายถึงเหตุบ่งบอกขอบเขตในพื้นที่ส่วนตัวนะถ้าเราไม่บอกถ้าเราไม่โกรธเขาก็ไม่รู้เขาก็ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวใช่ไหมในความเป็นปุถุชนจำเป็นมากเลยต้องมีความโกรธถ้าไม่มีความโกรธเขาจะไม่รู้เขาจะลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเป็นเขตบอกว่านี่เรากำลังจะโกรธแล้วนะนี่พื้นที่ที่เขาไม่ควรนะแต่สิ่งที่มันอันตรายคือความติดอยู่กับความโกรธนะคือหลงติดอยู่กับความโกรธบางทีเข้าใจผิดว่าความโกรธแต่มันก็โกรธอยู่ในใจเหมือนเดิมเราไม่โกรธหรอกอย่างเงี้ยแต่ภายในใจมันร้อนรุ่มอยู่บีบคั้นอยู่อย่างเงี้ย
ความโกรธเนี่ยมีทั้งคุณและมีทั้งโทษนะถ้าเรารู้จักเหมือนกองไฟนะนะถ้าไฟมันตั้งอยู่ในเตาเนี่ยเราจะไปต้มน้ำก็ได้เอาไปหุงข้าวก็ได้ปิ้งอะไรก็ได้ทำกับข้าวก็ได้เห็นไหมแต่ถ้าความโกรธมันไม่มีขอบเขตไม่มีขีดจำกัดนะแล้วมันหลงอยู่ในอารมณ์นั้นน่ะนั่นแหละคือโทษนะคือความหลงติดอยู่นะในอารมณ์ของความโกรธนะเพราะความสำคัญเพราะความไม่รู้อีกทำให้หลงอีกเมื่อเราเห็นโทษนั่นแหละความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธปองร้ายนี่เป็นเชื้อทำให้จิตใจมืดนะคิดอะไรไม่ออกนะคนที่อาฆาตพยาบาทผูกโกรธเนี่ยสิ่งที่ควรเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็จะไม่เห็นนะสิ่งที่ควรรู้ก็จะไม่รู้เรียกว่าใจมืดใจเศร้าหมองนะคิดอยู่เรื่องเดียวว่าจะต้องเอาคืนให้ได้จะต้องทำยังไงจะต้องเอานั่นแหละเหมือนเจ้าชายสิทธัตถะนะอาฆาตเจ้าชายสิทธัตถะเป็นลูกกษัตริย์เหมือนกันนะจะไปเที่ยวสำราญลื่นเริงจะไปล่าสัตว์จะไปเที่ยวเล่นที่ไหนก็ไปได้แต่คิดไม่ออกคิดอยู่เรื่องเดียวว่าทำยังไงนะจะเอาชนะเจ้าชายสิทธัตถะให้ได้ทำยังไงวนอยู่เรื่องเดียวสุดท้ายเสียเวลาตลอดชีวิตนะไม่รู้จักความสุขเลยนั่นแหละเรียกว่าความมืดนะทำให้จิตใจเศร้าหมองนะตัวเนี้ยส่วนความโกรธนะที่แสดงออกขอบเขตเนี่ยเป็นเรื่องของปุถุชนนะปุถุชนจะต้องมีนะแต่ถ้าเป็นปุถุชนแบบปุถุชนแบบที่มีความเห็นผิดก็จะหลงติดอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปุถุชนที่เรียนรู้ได้เปิดใจในการศึกษาได้มีสัมมาทิฏฐิก็จะวางความโกรธลงได้เร็วหรือว่าเห็นนะความโกรธเกิดขึ้นและวางความโกรธลงได้เร็วนะความร้อนในร่างกายก็เป็นผลเนื่องสืบเนื่องกันเป็นเรื่องธรรมดาที่เวลาโกรธมันมีเป็นเหตุปัจจัยนั่นเองนะเหตุปัจจัยเนาะมีเหตุก็ต้องมีผลเห็นไหมเป็นอย่างนั้นกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะอยากทราบว่าเป็นคนธรรมดาเราสามารถฝึกจิตทำอานาปานสติได้ไหมเจ้าคะนั่งสมาธิทุกคืนแล้วรู้สึกปล่อยวางไม่มีอารมณ์แบบรักโลภโกรธหลงปล่อยวางตลอดเวลาแบบนี้ถือว่าเราสามารถระงับสติได้หรือไม่เจ้าคะได้นะเป็นคนธรรมดานี่แหละนะปฏิบัติเพื่อความเป็นคนธรรมดานี่แหละนะผู้ใดที่ยังเข้าใจว่าตนเองเป็นผู้วิเศษอยู่นั่นยังอีกไกลห่างไกลจากหนทางที่จะพ้นจากความทุกข์นะแต่เมื่อไรที่เราเห็นตัวเองเป็นปกติเป็นธรรมดานี่แหละนะนั่นแหละเมื่อนั้นแหละนะเราจะผู้หมดความสำคัญมั่นหมายนะความทุกข์จะย่ำกายไม่ได้นะเพราะความไม่สำคัญมั่นหมายในอัตตาในตัวตนของตนนั่นเองนะขอโอกาสเจ้าค่ะทำบุญกับพระศาสนาตลอดเป็นเงินสุจริตที่หามากับสามีแต่เวลาทำบุญไม่ได้บอกสามีทุกครั้งเขาจะได้รับบุญด้วยหรือไม่เจ้าคะเขาไม่รู้เด้ถ้าเขารู้เขาก็จะได้บุญด้วยอยู่ถ้าเขารู้นะถ้าเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้นะตอบงงไหม ก็ถูกแล้วเนาะก็เขาไม่รู้ก็คือเขาไม่รู้อะเนาะแต่ถ้าเขารู้เขาก็จะได้บุญด้วย ถ้าเขารู้เขาก็จะรู้ด้วยเนาะขอโอกาสครับพระอาจารย์ผมดูลมมาได้เกือบปีมีเจอสภาวะที่เห็นความคิดในบางครั้งก็รับรู้ว่าความคิดเกิดขึ้นก็ตัดอารมณ์เอาความคิดก็ดับลงแต่อารมณ์บางอารมณ์ที่เข้ามากระทบใจทำไมสลัดออกจากใจได้ยากเหลือเกินแม้พยายามมาอยู่กับลมหายใจจิตก็ยังคล่องใจในอารมณ์นั้นขอโอกาสและคำแนะนำจากพระอาจารย์ด้วยครับเราทำดีแล้วแต่กำลังสติยังไม่มีกำลังมากพอ
เวทนาความอดทนในการต่อสู้กับทุกขเวทนาจะเสริมกำลังของสติได้นะยิ่งทุกข์ความรู้มันยิ่งเด่น ยิ่งกล้ายิ่งมีความหลังมีลูกศิษย์เราคนหนึ่งก็ไปหาที่ถ้ำแจ้งไปเล่าให้เราฟังเรื่องการปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อจรัญเขาจะตีระฆังเขาไปปฏิบัติธรรมอยู่7 วันล้อแต่เสียงระฆังไม่ได้อะไรแต่ใจนี่จ้องอยู่ล้อแต่เสียงระฆังเมื่อไหร่จะตีรอดเพราะระฆังช่วยว่างั้นนะไม่ได้อะไรตลอด7 วันแต่พอหลังจาก7 วันไปแล้วเริ่มเห็นว่าตัวเองมีความเห็นผิดเยอะมากเข้าใจผิดเยอะมากเห็นไหมไม่ใช่ว่าความอดความทนความฝืนนั่นแหละนะไม่ใช่ว่าเราจะไปหมายเอาในขณะนั้นเลยเมื่อไรที่มันขี้คายลงมาแล้วเราถึงจะเห็นว่าโอ้เมื่อก่อนเราไม่มีความอดทนเลยเนาะไม่สามารถฝึกตัวเนี้ยจะทำให้เรามีกำลังของสติสมาธิปัญญาแก่กล้าขึ้นความอดทนนี่แหละถ้าเราทำแบบสบายๆมันก็สบายๆแต่มันมีความเพลินอยู่ในนั้นแต่ถ้าเราทำเพื่อต่อสู้มันต้องเห็นความขัดใจต้องเห็นความฝืนใจสิ่งเหล่านี้คนที่มีความทุกข์มากก็จะมีความแข็งแกร่งมากตัวเนี้ยกำลังของความรู้ก็จะเด่นตามไปด้วยตรงเนี้ยกราบนมัสการครับ เวลาภาวนาเกิดเวทนาขึ้นก็ยังดูลมหายใจอยู่ เราแค่รู้ว่าเวทนาเกิดขึ้นก็พอใช่หรือไม่ครับพระอาจารย์ใช่แล้วขอโอกาสค่ะพระอาจารย์เพิ่งขับรถมาส่งแม่ที่โรงพยาบาลตอนแรกทุกข์ใจด้วยความเป็นห่วงแต่พอนึกถึงคำของพระพุทธเจ้าทุกคนมีกรรมเป็นของตนจิตคลายความทุกข์ลดลงจนรู้สึกเฉยๆและทำหน้าที่ลูกปกติแบบนี้เราคิดถูกหรือไม่เจ้าคะพระอาจารย์มันถูกต้องแล้วนะปรับความเห็นตรงตามความจริงของใครของมันอย่ากลัวแต่ท่านตายเลยสักวันหนึ่งเราก็ต้องตายเหมือนกันความตายไม่น่ากลัวเท่ากับการเกิดนะมันเราเกิดด้วยความไม่รู้เกิดในความหลงนะถ้าเรารู้เราก็คงจะเลือกเกิดในตระกูลที่มีทรัพย์เยอะๆเนาะแต่เนี่ยต่างคนต่างมาด้วยความหลงด้วยความไม่รู้การเกิดด้วยความไม่รู้นี่แหละนะเป็นทุกข์อาจารย์ครับความเห็นผิดเนี่ยเราจะรู้ได้ไงครับว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยคือความเห็นผิดเราต้องดูผลของมันเราจะไม่รู้จากหรอกว่าเราเห็นถูกหรือเห็นผิดจนกว่าเราจะเห็นผลของมันเหมือนกับว่าเหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ไปเนี่ยเราก็เชื่อว่าเราคิดถูกแล้วมาดูผลของชีวิตเราถ้าเราคิดถูกทำไมชีวิตเราถึงจมปักอยู่แค่นี้เพราะว่าเราคิดผิดนั่นเองต้องเห็นโทษของความเห็นผิดนั่นเองตัวเนี้ยต้องมาดูผลของการกระทำนั่นเองแล้วการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราควรจะมีเป้าหมายไหมครับอาจารย์มีสิจุดมุ่งหมายไงการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือจุดหมายคืออะไรถ้าไม่มีจุดหมายก็ทำตามเขาก็ทำไปอย่างนั้นแหละเห็นเขาว่าดีก็จะเป็นคนดีแบบเพราะว่าแต่ไม่รู้จักคำดีความดีจริงๆแต่เนี่ยเป้าหมายคือความพ้นทุกข์ท่านเรียกว่าสัมมาสังกัปปะนะเรียกว่าสำคัญมากการปฏิบัติธรรมที่ต้องมีจุดหมายเป็นไปเพื่อพ้นจากทุกข์ตัวเนี้ยที่ว่าดำริชอบนั่นแหละแล้วการเนี่ยสมมุติว่าการได้เข้ามาบวชหรือว่าเป็นคนที่
เห็นหนทางแล้วอาจารย์ แต่การปฏิบัติถูกเนี่ย เพื่อจะเดินตามพระพุทธเจ้า เพราะว่าแต่ละคนก็มีผิดมีถูกอย่างเช่น แบบว่าเอาเหมือนพระบิดาแล้วกันใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหมแล้วก็อีกหลายๆสำนักอะไปบูชาพญานาคบ้างมีพระเอาที่เห็นนี้พระไปครอบเสียรบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยอาจารย์ คือเราจะทำยังไงให้เราเห็นตรงและปฏิบัติตรงให้มันถึงพระพุทธเจ้าถึงใจเราอย่างงี้ครับ มันก็ต้องอยู่กับวาสนาคนนั้นด้วยนะบังคับไม่ได้ แล้วแต่นิสัยวาสนาของใครของมันนะเว้นแต่ว่าเราได้เจอกับพระพุทธเจ้านั่นเป็นลาภของเราเอง มันจะประจักษ์ด้วยใจนะ ได้เจอกับพระสัทธรรมเนี่ยไม่มีใครบอกเราได้หรอก มีแต่ใจเราเท่านั้นแหละจะรู้ด้วยใจ ต้องนะเราต้องมาเกื้อกูลสมบัติของใจให้มีกำลังนั่นเอง แล้วการอดทนต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะครับอาจารย์ใช่ไหมบางทีก็อดทนแบบไม่ฉลาดก็มีนะอาจารย์อดทนอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วการอดทนยังไงครับ ถึงว่าเป็นการอดทนที่มันเป็นสัมมาครับอาจารย์ มันมีสัมมาอดทนด้วยเหรอ หมายถึงว่าเป็นไปในทางที่เจริญเป็นในทางที่ชอบอย่างเงี้ยครับอาจารย์บางทีก็บางคนก็อดทนกับ อดทนทำชั่ว เรื่องอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอาจารย์ มีเคยเห็นอยู่ คนจะไปปล้นไง อดทนไว้ก่อนรอจังหวะดีๆอดทนเหมือนกันนะแต่อดทนในการทำชั่ว ก็มีรากคือความโลภความอยากได้ก็ทุกข์เหมือนกัน เหมือนกับตัณหาเห็นไหมความอดทน ตัณหา ความอดทน ความบีบคั้นนะว่าอดทนก็แพ้ตัณหาเหมือนกันนะแพ้ตัณหา เพราะตัณหานี่ลากให้ไปอดทนเห็นไหมตัณหานี่ นึกถึงสุนัขติดสัตว์ไงอดทนมากเลยนะเพราะตัณหาทำให้มืดทำให้บอด เพราะตัณหาคุมเมื่อตัณหาคุมความปรารถนามันมากกว่ามันก็อดทนแบบโง่ๆได้เคยเห็นไหมอดทนแบบโง่ โอ้เคยเจอเยอะอาจารย์ ๆอดทนแบบโง่ๆแล้วอดทนแบบฉลาดก็คืออดทนในความรู้สึกตัวอดทนต่อคำกระทบกระเทียบอดทนต่อการสอดเสียดเนี่ยทุกคนอดทนต่อการเรียนนะถ้าเราไม่อดทนในการร่ำเรียนใน3 ปีใช่ไหมเราต้องมาอดทนขายแรงงานนะขายแรงงานอีกหลายปีนะอาจจะเป็นตลอดชีวิตก็ได้ไปไหนแล้วเวลาการภาวนาครับอาจารย์อย่างเช่นการเดินการนั่งอย่างเงี้ยครับอาจารย์เห็นไหมอย่างที่อาจารย์ว่าสอนว่าฝืนสักหน่อยอย่างเงี้ยครับกำลังมันจะเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับอาจารย์ใช่ไหมครับที่อาจารย์สอนว่ากำลังมันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยไอ้กำลังของการฝืนเนี่ยมันเป็นขันติมันเป็นตบะหรือมันเป็นอะไรครับอาจารย์ เป็นความอดทนนั่นแหละนะขันติความอดทนก็คือการฝึกตบะนั่นแหละความอดทนอดกั้นอันเดียวกันถามต่อไหมครับอาจารย์กับนมัสการเจ้าค่ะ หนูดูธรรมะหรือข่าวสารปกติมันจะติดตัดสินคนตอนนี้ไม่มีเลย โดยที่ใจไม่ได้กดข่มฟังสักพัก แต่ว่าฟังดูก็รู้ว่าตัวมีความบีบคั้น และความทะเยอทะยานอยากหายไป เวทนากายมีบ้าง แต่จิตใจไม่ได้สนใจไม่ได้หาเหตุผล พอตัวหาเหตุผลไม่เกิดอารมณ์ความทุกข์ก็ไม่เกิด ขอพระอาจารย์ชี้แนะลูกทีเจ้าค่ะ
อนุโมทนานะ สิ่งที่ทำให้คนทุกข์อยู่ก็คือความเห็นนั่นแหละ และเราไปเห็นความเห็นที่มันเป็นความเห็นที่คอยหาเหตุผลคอยให้คะแนนคนอื่น บางครั้งเขาจะว่าคนอื่นจะต้องเป็นอย่างนั้นมันอย่างที่เราคิดอย่างเงี้ยแต่พอเราเห็นตัวเนี้ยว่ามันไม่น่าไว้วางใจแล้วเราวางลงได้นะความทุกข์จะเบาลงไปเยอะมากนะเมื่อไรที่เราทำลายความเห็นเราไม่เชื่อความคิดเห็นตัวเองได้นั่นแหละใช้ได้แล้วนะเริ่มเข้าทางแล้วนะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ ช่วยขยายคำว่าสัญญากรรมหน่อยเจ้าค่ะพระอาจารย์ สัญญากรรม กรรมครับ สัญญากรรมเหรอก็สิ่งที่เราทำไงเราจำได้ว่าเราเคยทำอย่างนั้นเคยทำอย่างนี้สัญญาคือความทรงจำกรรมคือการกระทำนะเราจำได้ในสิ่งที่เราทำนะเนาะ ขอโอกาสครับพระอาจารย์ยิ่งปฏิบัติยิ่งเจอทุกข์หนักครับ เป็นเพราะอะไรครับ อ๋อคนที่จะพ้นทุกข์ก็ต้องเห็นทุกข์นะเราปฏิบัติทำเนี่ยเพื่อประจักษ์แจ้งในทุกข์เราก็ต้องเห็นทุกข์นั่นแหละอดทนหน่อยนะถูกต้องแล้ว ช่วงนี้ให้เห็นพระอาจารย์พาญาติธรรมแล้วก็พระเนนไปร่วมกันสำรวจและทำเส้นทางอะครับพระอาจารย์ ขอพระอาจารย์เล่าแล้วก็บอกบุญญาติธรรมนิดนึง ถ้ำนมผาก็เป็นสถานที่เหมาะแก่การบำเพ็ญจิตภาวนานะแล้วก็มันการเดินทางเข้าออกก็ค่อนข้างลำบากอยู่แล้วช่วงนี้ก็มีครูบาอาจารย์แวะเวียนมาปฏิบัติธรรมที่ถ้ำนมผามากขึ้นนะก็เลย นะก็เลยพากันซ่อมแซมเทนะก็น่าจะใช้ปูนหลายคิวอยู่50 คิว60 คิว70 คิวนั่นแหละประมาณนั้นก็เลยบอกบุญกับพวกเราไปนะญาติธรรมที่อยากจะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งเนาะในการส่งเสริมคนได้พัฒนาจิตตภาวนานะให้มีกำลังสติสมาธิปัญญาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะความกตัญญูกตเวทีความอดทนความรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้เนาะจริยธรรมที่เห็นว่าเป็นประโยชน์เนาะก็สามารถร่วมบุญได้เนาะวันนี้ก็เห็นว่าสมควรกับเวลาแล้วขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน